꾸꾸.ผมโพด
ซื้อหรือว่าเนาะที่ระวังครับก็ฝากบอกพี่โตหน่อยว่าเดี๋ยวมีไปที่โรงเรียนมีขยะคลิปหนูยังมีที่อยู่ของต้นใช่ไหม ทุกพี่โรงเรียนน่าจะมีค่ะใช่ใช่ใช่ ทำไว้ไหนลูกเรียนไว้ไหนเรียนไว้ไหนวันนี้เนี่ยเจอแล้ว ขอเรียกก่อนนะคะ นะครับกันยาวตามทีมตัวเองโอเคมาชิวเร็วกัดยางก่อนเด้อเงี้ยเด้อ
อืม